สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาทดลองเรื่องการสั่นสะเทือนและการเกิดเสียงของแก้วนะคะนี่นะคะวัสดุก็จะมีแก้วน้ำนะคะเราก็จะเทน้ำลงไปในแก้วนะคะแล้วก็เทน้ำลงไปในจานข้อควรระวังก็คือต้องมีผู้ปกครองดูแลใกล้ชิดเมื่อเด็กเล่นนะคะเราจะมาเริ่มเล่นกันเลยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องทำก็คือจับตรงนี้ค่ะตรงนี้นะคะเสร็จแล้วเราเอามือ1 นิ้วชุบลงไปในน้ำก็เอามาแตะบนแก้ววางเบาๆนะคะกดนิดนึงพอประมาณนะคะแล้วก็ถูเบาๆนะคะก็จะทำให้เกิดเสียงนะคะพอแก้วสั่นสะเทือนทีนี้นะคะเราจะมาลองจับตรงนี้กันดูค่ะจับตรงที่มีน้ำนะคะแล้วเราจะมาทดลองกันค่ะเป็นยังไงคะตรงนี้ก็ยังไม่เกิดอะไรใช่ไหมคะลองเลื่อนขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะเลื่อนขึ้นมาอีกเลื่อนขึ้นมาอีกก็เลื่อนขึ้นมานี่นะคะมันทำให้รู้ว่าการสั่นสะเทือนเนี่ยทำให้เกิดเสียงได้ค่ะเพราะถ้าเกิดว่าเรายิ่งจับสูงขึ้นมาอีกมันก็จะหยุดการสั่นสะเทือนทำให้แก้วไม่เกิดเสียงนะคะโอเคค่ะเราจับที่เดิมดีกว่านะคะวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ